ปวดก่อนอื่นนี่คือยามากันปวดถ้าก่อนอื่นปวดใช่ ปวดไม่เกิดไม่บานเลยบานเลยพี่บานนี่คอขึ้นเลยปวดเลยมันมีปวดนะยาขาปวดคนๆน่ะอาจจะ2-3 ถุงละ100-200